สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่หมู่บ้านแม่กำปองนะวันที่6กับ7มีนาพศ2567ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 5-6 โมงเย็นนะคะเราเดินทาง12ชั่วโมงจากโคราชโอ้โหแม่เจ้าโหดจับโอ้โหคุ้มมะคุ้มกันมาดูอะไรแบบแปลกๆนี่เราถึงแล้วที่พักที่แม่กำปองเชียงใหม่โอ้ที่พักบอกเลยว่าดีงามค่ะดีงามหมู่บ้านแม่กำปองชัยพลโฮมสเตย์นะคะน้ำตกเขาบอกว่าน้ำตกอันเนี้ยคือไหลผ่านทั้งหมู่บ้านเลยค่ะนี่น้ำตกอุ้ยสวยมากโหน้ำใสไหลเห็นตัวปลาสูตรการบริสุทธิ์ไปเราเช็คอินเสร็จแล้วเราก็จะเดินไปเที่ยวเขาเรียกอะไรนะถนนคนเดินดูทางค่ะดูทางแต่ดูทางขึ้นเราทางขึ้นนี่ทางแบบทรหดจริงๆเอ้ยหงายหลังเท่าไหร่วะถอยเดินถอยหลังนี่ตลาดคนเดินเมื่อยมีน้ำตกอีกแล้วเขาบอกว่าน้ำตกแบบรอบหมู่บ้านเลยอะไม่ต้องกลัวอดมีทุกอย่างอู้สวยมากตลาดคนเดินยามเย็นนี่ไส้อั่วสมุนไพรแหนมย่างใบตอง25 บาทอันนี้คืออะไรจ๊ะเนี่ยแหนมลองเรามาลองแหนมอ่ะอุ้ยหอมกลิ่นใบตองมากอุ้ยเหมือนละครขนมไก่ไหนอ๋อลองเด็ดข้าวตาหรอกใส่หัวโอ้โหอากาศเย็นน่ะหนาวไหมหนาวเนาะเป็นไงมันในบ้านเราไหมมันมีวุ้นเหรอว่ามันเปรี้ยวอร่อยไหมล่ะก็แก้ไงอ่ะเดินทางต่อหลังจากชิมแหนมย่างใบตองแล้วอันนี้น่าจะเป็นมุมเช็คอินเนาะไม่ใช่ไหมชาบูวันนี้น่าจะเป็นวันธรรมดาเนาะคนก็เลยไม่ค่อยเยอะนะคะสำหรับถนนคนเดินใส่อั่วอันละ40 บาทตามเลยใช่ไหมอันนี้คืออะไรอ่ะปูพัดไข่ปูอ่องเท่าไหร่แล้วอ๋อปูอ่องปูเหมือนทำพัดไข่ป่ะปูทะเลปูภูเขานี่น้ำปูหรอน้ำปูอันละเท่าไหร่20อ๋อเอาเป็นถุงหรือเอาเป็นถ้วยมาคนละอย่างมาช่วยหรอเลยน่ากินอ๋อชิมตอนนี้เขาเรียกไข่อะไรนะมันปูอ๋อมันปูไม่ใช่เขาเขียนไข่ปลาเอ้าอันไหนมันปูอ่ะไม่สิไม่กินปูเอ้าเดี๋ยวคนละอันเอาไหมไม่หนูจะกินอันนี้เขาจะกินอันนี้กันก็ซื้อเอามันอุ้ยไข่ตุ๋นนี่ใช่เป็นไข่ตุ๋นใบตองครับพี่แต่ว่าเราไม่ได้ไปตุ๋นในหม้อหรือว่าตุ๋นเลยเราปิ้งเลยครับคือทำเป็นไข่ตุ๋นแล้วก็เอามาย่างบนใบตองบนเตาย่างต่อหน่อไม่ตองจะสี่เลยบ่เขาตีไข่เราเขามาย่างนี่เลยครับนี่ใส่ใบตองเลยตีในหม้อกันทำสิบอกมาจากไหนครับโคราชมันปูมันปูหน้าครับปูหน้าบัตรห้อยมันเข้มๆพุ่นเนี่ยที่จิ้มกับข้าวเหนียวโอ้นี่กินข้าวเหนียวแมนเต็มๆอร่อยแต่กินได้ข้าวเหนียวนี่อิ่มเขาเลยไม่ต้องกินหมูกระทะแล้วมันจะออกมันคนลอยเลยโอ้อร่อยจริงๆนะ
คนลอย รูปบัตรซื้อเลย3,000 กินดิเถอะเอาอันนั้น นี่อะไรอันนี้ใส่อัว ไม่ใช่ ใส่อัวก็คล้ายๆใส่อัวเลยเนาะ มันไม่เคยกินนะใช่อะไรเนี่ย เอ้ยมันเผากินน้ำมันหอยละใช่ใช่มันหวานญี่ปุ่นเผามันเผาใส่ละ200 กว่าบาท ไม่ขี่สีเก่า ร้อนปะ ไม่หรอก ไม่ร้อน อร่อยเนาะอร่อยดีอันนี้ซื้อ2 หัวครึ่งโล พอกิน โคตรไก่น่าจะได้ เหมือนติ่มเลย โอ้นี่ เหมือนไอติมเลย มันแบบนิ่มๆอันนั้นดี มันบด ของหวานมากกว่า จะกินหมูทะที่ หลังจากไปเดินตลาดคนเดินแล้วไม่ค่อยมีอะไรกินเนาะกลับมากินหมูกระทะ ริม แม่น้ำวันนี้เป็นวันธรรมดาคนไม่ค่อยเยอะ สีน้ำใส ดีมากหมูกระทะฟิน เช้าแล้วนี่บรรยากาศข้างบนชั้น3นะคะรัชนีจะนอนชั้นล่าง ลูกสาวนอนคนเดียวชั้น3ไข่ต้ม อาหารเช้าคืนนี้นอนหนาวทั้งคืน อุณหภูมิเช้านี้17 องศาขนาดว่าเที่ยวนาร้อนเนี่ยขนาดนี้ขนาดหนาวนี่ชีวิตเราคงไม่ไหวระหว่างที่เรารอลูกสาวแต่งตัวนะคะ เราจะมาชมบรรยากาศรอบๆที่พักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวลูกสาวเราแต่งตัวเสร็จเราก็จะไปเที่ยวรอบหมู่บ้านแม่กำปองนั่นเองนะคะมีสถานที่สวยๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะไปติดตามรับชมกันต่อเลยค่ะหลังจากเรากินข้าวเช้าเสร็จแล้วเราจะมาเที่ยวที่วัดจะไปดูโบสถ์อยู่กลางน้ำน้ำตกเนี่ยโบสถ์กลางน้ำไหว้พระเสร็จทำบุญตอนนี้เราขึ้นรถจะไปชมวิวที่ชมวิวนะกิวฟินกิวฟินโอ้ เหมือนเขาคิดจะกูเลยอ่ะโอ้โหดมากเหมารถขึ้นมา4 คน 500เหมาคันกันเลยโอ้โหแบบสุดยอดตอนนี้เรามาถึงที่กิวฟินอุทยานแห่งชาติเจซ้อนจุดชมวิว200 เมตรห้ามนำเครื่องดื่มแล้วก็อาวุธขึ้นไปตอนนี้เราอยู่แค่4 คนนะคะส่วนมากเขาจะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าแล้วเนาะแต่ทีนี้ตอนเช้าเราไม่ได้ตื่นเนาะเราก็คิดว่าเราจะมาตอนสายๆนี่แหละไปจุดชมวิวและแล้วเราก็ถึงแล้วสูงสุดไม่รู้ว่าหมอกหรือว่าฝุ่นความสูง 1,517 เมตรจากระดับน้ำทะเลโอ้ถึงแล้ว เสียงหอบอุ้ยหมอกหรือว่าควันเนี่ยขนาดว่าตอนนี้เวลาประมาณเที่ยง7 นาทียังมีหมอกเหรอ เชียงใหม่แล้ว อ๋ออันนี้คือเส้นแบ่งเขตอันนี้คือเชียงใหม่อันนี้คือลำปางเมื่อกี้เราไปเช็คอินที่ ลำปาง ลำปางมาละเดี๋ยวเราจะเช็คอินที่ เชียงใหม่ เชียงใหม่สักครู่ นี่ที่จอดหอ นี่เชียงใหม่
หลังจากที่เราลงมาจากจุดชมวิวเนาะตรงนี้ก็จะเป็นเขตติดต่อลำปางไปตรงนั้นเราเดินทางมาถึงที่น้ำตกแล้ว น้ำตกแม่กำปองไปเดินทางเข้าไปที่น้ำตกหูอื้อเลยลงเขามาเมื่อกี้ดีโอ้เดินมาถึงที่นี่เขาบวชต้นไม้กันเต็มเลยอันนี้น่าจะเป็นน้ำตกต้นน้ำที่ไหลผ่านหมู่บ้านแม่กำปองเนาะนู่นเย็นอีกแล้วเอาดูลูกชายฉันสำรวจพื้นที่แล้ว สำรวจพื้นที่แล้วตอนนี้เราเดินขึ้นมาข้างบนเพื่อที่จะดูน้ำตกเขาบอกว่าสวยนะจ๊ะเอาสหอบอีกแล้วถึงแล้วโหสวยจริงโหหาว่าสุดแค่นี้นายมีไปอีกแต่ว่าเราไม่ไปแล้วเรามาแค่นี้พอโหสวยนู่นเขาจะตกมาจากนู่นมีบันไดขึ้นไปสุดลูกหูลูกตาเลยแต่ไม่ไหวนี่สวยมากกล้วยไม้ของแท้สวยมากเรามาจากน้ำตกแล้วเราก็มานั่งจิบกาแฟชมวิวกันโชเฟอร์แนะนำบอกว่ากาแฟร้านนี้อร่อยห้องเราต้องอยู่นู่นนี่เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นี่หรือว่าไงตรงนี้ไดโซก็อะไรไดฟุกุนี่แวะจิบกาแฟชาไทยชมวิวชิวๆที่ระเบียงวิวไอ้นี่ที่เรามองขึ้นมาเห็นนี่สวยมากที่สำคัญเนี่ยของแท้สวยมากมาแล้วอันนี้คืออะไรชาไทยใครกินน้ำแดงชามะนาวของภูเอสเฟรสโซ่ยืนไปเดี๋ยวเราขออนุญาตจิบชากันเด้อพี่น้องหลังจากจิบกาแฟเสร็จแล้วเราก็จะมากินน้ำพริกอ่องอันนี้อะไรเขาเรียกอะไรลาบเนื้อลาบเนื้อเนื้อแปลงนี่ขาดไม่ได้ข้าวซอยน่องไก่คนละชามใหญ่มากลองชิมยังไงครับเป็นไงเกี๊ยวไงก๋วยเตี๋ยวเลยนะเกี๊ยวไอ้กากหมูแกงหมูเกี๊ยวเลยไอ้ความกรอบมันเหมือนเกี๊ยวเกี๊ยวเหรอเกี๊ยวเป็นหั่นเป็นชิ้นเล็กเคยมีชื่ออยู่แต่ลืมกินแบบแรงมากไม่รู้ใส่อะไรลาบเนื้อเอาดูเฉยว่ามันคืออะไรมันไม่มีเห็นหรอกมันเป็นผงชิมนี่น้ำพริกอ่องไม่ใช่น้ำพริกนมผักเย็นเจี๊ยบจ้ะน้ำพริกอ่องนี่คือเอาหมูทำใช่ป่ะแบบนี้ป่ะกินจ้ะเหนือเผ็ดนะเผ็ดจริงเดี๋ยวเรากินข้าวก่อนดีกว่าเนาะแล้วเราจะไปไหนต่อรอดูเผ็ดมากวันนี้นักท่องเที่ยวเยอะนะคะถือว่าเยอะเนี่ยเมื่อวานนี้เรามาถึงเย็นเนาะไม่รู้ว่านักท่องเที่ยวเยอะหรือเปล่าวันนี้เยอะเนาะเพราะบางคนเข้ามาแล้วเขาไม่ได้นอนพักที่นี่กลางวันเยอะกลางคืนอาจจะไม่เยอะอย่างว่าเรากินข้าวเสร็จแล้วเราก็มาต่อที่น้ำพุร้อนสันกำแพงไปลวกไข่กันดีกว่าเดี๋ยวเรามาแช่เท้ากันก่อนอุณหภูมิเท่าไหร่40องศาเหรอเห็นไหมอุณหภูมิ40 ถึง 45องศาจ้าเป็นไงแม่ก็รอโอ้ยเลยทำอะไรครับนี่แช่จะหนาวหรือจะร้อนนะ
เนี้ยตลอด ใส่ทำไมแซมมันตลอด ให้เห็นตลอด ดีนะไอ้ตัวหัวเขาบอกว่าเชือกเขาอะไรตอบเลย เหมือนกินตีนไปเที่ยงเลย กินคายกินเลย กินตีน มาลวกเท่าไหร่มีลวก3ลวก5ลวก8ลวก10 15 20เอากี่อัน3 นาทีเป็นแบบไข่ลวก5 นาทีอะ 2 อัน เอา2 อันก็ได้ เอา2 อัน50 บาทค่ะ ในน้ำพุร้อนสันกำแพงดูไออะเนาะนั่นอุ้ยดูไอขึ้นดูไอคืออะไรโอบไข่ไข่ใหญ่มาก นี่บ่อนู่นคือน้ำพุร้อนที่พุ่งขึ้นมาใช่ไหมอันนู้นอันตรายเลยโอ้ธรรมชาติ อันนี้ก็พุขึ้นเดี๋ยวเขาหักลงมาใส่บ่อนะจะลวกกันคนละกี่นาที เอาไงอ่ะ โอ้ยอย่างรอดเลย 8บ่ อ่ะปูฐานจะต้ม5 นาที ลวก อันนี้ไม่รอด อันนี้8 อันนี้อะไรจะกินต้มไม่กินลวกนะ เอามาบวกเพิ่มได้ อ๋อกูน่ากลัว ตายมีพวกอยู่ด้วย ไปเดี๋ยวเราไปนั่งรอเดี๋ยวค่อยมาดูผลลองออกมายืนรอไกลๆเนาะร้อน มาแล้ว อันนี้3 นาที อันนี้5 นาทีถึงมันเย็นกัน อ่ะเรามาลุ้นกัน จะเป็นไข่ลวกไหม5 นาที จาน ไม่มีขยะ สุกจริงไหม นี่แค่5 นาทีคือไข่ลวก ตามเขาบอกเป๊ะ นี่สุกจริง อันนี้เป็นไข่ลวก มือลูกกูดู รสชาติเป็นไง ก็ไข่ รสไข่ไม่ได้อ๋อ ไข่ต้ม มันมีอะไรพิเศษไหม มีอะไรพิเศษไหม กลิ่นแก๊สกลิ่นก๊าซกลิ่นอะไรไหมพิเศษไหมหรือธรรมดา ธรรมดา อ๋อเหมือนไข่ต้มทั่วไป แต่ว่าความร้อนทำให้ไข่สุกได้ คือ แค่นั้น มันไม่ธรรมดาที่ว่าเราขี่รถ12 ชั่วโมงมาเพื่อลวกไข่กินครับ เราพูดสิ่งนี้ แบบไหน โห ไม่ยกสุดเลย ยก ต้องยกตัวนี้ ระวังสำลักเอือกไข่ลวก อื้อหือใช้ได้เลยนะ นี่ อันนี้8 นาทีมาแล้วอ๋อ8 นาที อื้อหือ อ่ะ8 นาทีเป็นยังไง เหมือนกัน มา ข้างในมันสุกกว่า เหรอ8 นาที And my little dog อาหารยังไม่3 นาทีไม่ได้ 8 นาที กว่านะ ไปดูข้างใน มันดูซุปกว่าจริง อ่ะเป็นนาทีก็สุกมานิดนึงเนาะ อืม อ่ะกิน นี่ไงอันนี้อร่อย